นะคะเราจะมาทำที่เขย่าเสียงเพลงค่ะไปเล่นกันเลยนำกระดาษนะคะมาทำแบบนี้นะคะแล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลมค่ะแบบนี้นะคะและนำดินสอนะคะมาวาดแล้วเราก็ตัดนะคะนี่นะคะวงกลมได้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตกแต่งกันค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้นะคะ พักทิ้งไว้เพราะเราจะมาทำอันอื่นต่อนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะติดลงไปต่อมานะคะแล้วก็นำกระดาษนะคะ มาปั้นให้เป็นกลม กระดาษ ๆ แล้วก็ ประมาณนี้ ปั้นเลยค่ะ ทำหลายๆอันเลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็เยอะประมาณเยอะอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็นำกาวมาบีบ แล้วก็เอากระดาษ มาอันนี้มาแปะเลย นี่นะคะติดกันเลยค่ะโอ้เสร็จแล้วเราให้แห้งก่อนนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราทำ2 อันเลยค่ะ ต่อไปนะคะตกแต่งตรงขวดตรงนี้ค่ะเทปสติกเกอร์อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สามารถไปทำกันได้นะคะ